พลร่มกู้ภัยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษค้นหาและช่วยเหลือถูกส่งไปประจำการที่ฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 U.S. Air Force Pararescue Airmen from the 83rd Expeditionary Rescue Squadron ณ ฐานทัพอากาศสนามบินบากรามประเทศอัฟกานิสถานดำเนินการรอกู้ภัยการลำเลียงผู้ป่วยจากอากาศยานทีมแพทย์เวชศาสตร์การบินทำการรักษาบนเครื่องบิน 1-6 พฤศจิกายน 2018 พลร่มกู้ภัยดำเนินการฝึกอบรมนี้เพื่อรักษาทักษะต่างๆของพวกเขาให้ยังคงเฉียบคมอยู่เสมอวีรบุรุษล้อมรอบด้วยวีรบุรุษบากรามอัฟกานิสถานถ่อมตัวสุภาพตอบสนองนี่เป็นคำที่อธิบายถึงนักบิน2 คนที่ตอบรับการเรียกเพื่อเป็นสมาชิกของภารกิจ Guardian Angel ของกองทัพอากาศสหรัฐ Staff Sergeant Bradley Menefee และ Sergeant Eric Dow ผู้ชำนาญการกู้ภัยทางเทคนิคฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 ได้รับเหรียญ Bronze Star with Valor เพื่อแสดงถึงความกล้าหาญคือเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทางทหารชั้นสูงสุดอันดับที่ 4 สำหรับความกล้าหาญเป็นเกียรติอย่างยิ่งเมเนฟีกล่าวแต่เหตุผลใหญ่ที่สุดที่ฉันทำแบบนี้คือเพื่อคนอื่นฉันรู้ว่าใครก็ตามในทีมจะทำเพื่อกันและกันในช่วงต้นเดือนมีนาคมเมเนฟีออกลาดตระเวนร่วมกับทีมหน่วยเฉพาะกิจผสมปฏิบัติการพิเศษที่ปฏิบัติการในจังหวัดนันกาฮาของอัฟกานิสถานสมาชิกในทีม1 คนของเขาเหยียบตัวรับแรงกดซึ่งจะเข้าไปกระทบตัวจุดระเบิดทำให้เกิดระเบิดขึ้นซึ่งอยู่ห่างจากเขาประมาณ20 หลาอุปกรณ์ระเบิดทำให้สมาชิกในทีมบาดเจ็บและทำให้เกิดการซุ่มโจมตีในที่สุดทีมอยู่ภายใต้การเข้าตีประสานโดยกลุ่ม IS โคราซานจากการกล่าวอ้างในประกาศเหรียญกล้าหาญเมเนฟีรีบระดมยิงด้วยอาวุธปืนเล็กและปืนกลหนักจากสถานที่ต่างๆ4 ที่ตั้งทันทีเพื่อช่วยเหลือสมาชิกแนวร่วมผสมที่ได้รับบาดเจ็บ4 คนรวมถึงสมาชิกในทีมที่ได้รับบาดเจ็บของเขาด้วย Lieutenant Colonel Ryan Pierce ผู้บังคับการฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 กล่าวถึงความแตกต่างของการได้รับเหรียญรางวัลนี้และเน้นย้ำถึงหน้าที่ของผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจ Guardian Angel สิ่งที่พวกเขาทำคือการทำงานเพื่อผู้อื่นและตอบสนองเมื่อใครบางคนเจอวันเลวร้ายที่สุดเพียร์สกล่าวเรารู้สึกขอบคุณที่พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยแก้ปัญหาและลดความเสี่ยงให้กับกำลังรบร่วมการแก้ปัญหาและการจัดการความเสี่ยงเป็นหลักประกันของภารกิจ Guardian Angel ทหารอากาศที่เกี่ยวข้องกับภารกิจได้แก่เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตการรบพลร่มกู้ภัยผู้เชี่ยวชาญการเอาชีวิตรอดการเล็ดลอดการต่อต้านการหลบหนีและเจ้าหน้าที่สนับสนุนซึ่งอุทิศให้กับหน้าที่หลักของกองทัพอากาศในการฟื้นฟูกำลังพลผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้อุทิศตนเพื่อดำเนินการฟื้นกำลังพลในปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบและในทุกขั้นตอนของปฏิบัติการกำลังรบร่วมกำลังรบผสมและการยุทธผสมเผยแพร่เมื่อ 16 พฤษภาคม 2019 Captain Shane Hill การสร้างความแตกต่างในสนามรบณสนามบินบากรามอัฟกานิสถานดำเนินวิถีตามคำขวัญเพื่อผู้อื่นที่อาจมีชีวิตอยู่ that others may live เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญปฏิบัติการพิเศษค้นหาและช่วยชีวิตทางอากาศของกองทัพอากาศสหรัฐรับรองว่าพวกเขาได้รับการฝึกฝนตามมาตรฐานสูงสุดในการดำเนินการกู้คืนกำลังพลบุคลากรที่มีทักษะเฉพาะบุคคลที่สูงเหล่านี้
เป็นผู้เตรียมการที่ทุ่มเทให้กับการกู้คืนบุคลากรที่มีคุณค่าในอัฟกานิสถานเมื่อเร็วๆนี้ทหารอากาศจากฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 ได้ทำการซ้อมรบร่วมจำลองกำลังพลสูญเสียจำนวนมากและการนำผู้บาดเจ็บออกมาร่วมกับ U.S. Army Task Force Chosen หน่วยเฉพาะกิจร่วมผสมเพื่อเพิ่มมาตรฐานการทำงานร่วมกันและแสดงให้เห็นถึงความสามารถการกู้คืนบุคลากรในยุทธบริเวณการฝึกที่สมจริงและทำให้สถานการณ์การสู้รบสมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จะสร้างความแตกต่างในสนามรบ Lieutenant Colonel Russell Cook ผู้บังคับการฝูงบินกู้ภัยปฏิบัติการนอกประเทศที่ 83 กล่าวการฝึกที่เหมือนจริงคือกุญแจสำคัญในสถานการณ์การฝึกที่เหมือนจริงเหล่าทหารอากาศสวมบทบาทเป็นผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บมีทหารอากาศกระจายอยู่ทั่วพื้นที่รวมทั้งผู้ที่ติดอยู่ภายในยานพาหนะที่ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่จากฝูงบินกู้ภัยที่ 83 และ Task Force Chosen ตอบสนองที่เกิดเหตุแล้วเริ่มทันทีเพื่อระบุการบาดเจ็บและแยกผู้ป่วยทีมงานใช้เครื่องมือต่างๆรวมถึงเลื่อยและ Jaws of Life คือเครื่องมือระบบไฮดรอลิกที่ใช้สำหรับงัดง้างและตัดเพื่อกู้ภัยผู้ประสบภัยจากซากรถหรือยานพาหนะเพื่อดึงผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บออกจากยานพาหนะได้อย่างปลอดภัยเป้าหมายคือการพาผู้ป่วยออกไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อรักษาชีวิตของพวกเขาเหตุผลที่เราทำแบบฝึกหัดเหล่านี้ก็เพราะมีเวลาเพียงระยะหนึ่งก่อนที่สถานะของผู้บาดเจ็บจะเลวร้ายลง First Lieutenant Nicholas Adagio เจ้าหน้าที่กู้ภัยการรบกล่าวการพยายามหาเทคนิคการดึงออกที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และการฝึกฝนให้ได้มาตรฐานสูงสุดนั้นดีที่สุดสำหรับบุคลากรที่อยู่โดดเดี่ยวของเราสถานการณ์ที่สมจริงเหล่านี้ช่วยให้แน่ใจว่าทีมกู้ภัยทางอากาศของกองทัพอากาศพร้อมในช่วงเวลาที่ได้รับการแจ้งเพื่อดำเนินการปฏิบัติการกู้บุคลากรที่หลากหลายในสภาพแวดล้อมภูมิประเทศที่แตกต่างกันทั่วอัฟกานิสถานเราฝึกฝนเรื่องนี้ทุกวันและเราเป็นกองกำลังเผชิญเหตุที่มีความสามารถมากที่สุดสำหรับการฟื้นฟูบุคลากรอาดาจิโอกล่าวเผยแพร่เมื่อ 17 มิถุนายน 2016 แคปเทน โครี ฟลาตินีถ่ายภาพโดย ชงเปา อาโน มาร์เกสเรียบเรียงและแปลโดยวนาลี ฮันเตอร์Dude, look at this shot right now. Isn't that sick? Oh my god, bro.